ไอทีปัจจุบันสวัสดีครับคลิปนี้มีกล้องติดรถยนต์กล้องหน้ารถมารีวิวให้ชมอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกล้องยี่ห้อ DD-Pi รุ่น Mini 2X นะครับหรือ Mini 2X นะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับตอนนี้ยอดขายครับพุ่งปี๊ดไป 2,000 กว่าแล้วนะถือว่าเป็นกล้องหน้ารถที่เอาไว้ติดกระจกแล้วก็ทนร้อนมากๆนะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่เอาไว้ติดหน้ารถติดลงไปบนกระจกเลยแดดส่องไม่เป็นไรนะครับสามารถที่จะหมุนย้อนกลับมาบันทึกในห้องโดยสารได้นะครับนี่ก็เป็นสเปคของเขานะรุ่น Mini 2X นะครับสเปคด้านล่างก็เขียนตามนี้นะครับเป็น Dash Cam สามารถที่จะใช้งานไฟทั่วไป5โวลต์2แอมป์นะครับ DD-Pi เทคโนโลยีนะครับ DD-Pi ก็เป็นกล้องอีกยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับสุดฮอตเลยก่อนหน้านี้ก็มีรุ่น Mini Pro ที่เขานิยมกันนะครับแต่ตัวนี้สูงกว่านะตัวนี้มาพร้อมสเปคที่ดีกว่า Mini Pro หลายจุดเลยนะครับทางร้านแถม Memory Card มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น Micro SD Card High Performance เป็นประสิทธิภาพสูงนะความเร็วในการอ่านเขียนอยู่ที่100 MB/s นะครับคือจริงๆแล้วตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นสเปคมาตรฐานแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำรุ่นที่ความเร็ว120ขึ้นไปน่าจะชัวร์สุดนะครับแต่จริงๆก็ตามสเปคเขาแหละเขาออกแบบมาเพื่อยี่ห้อนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Wingo นะครับทางร้านเขาก็ขายยี่ห้อนี้อยู่นะครับเขาก็เลยแถมมาให้สำหรับตัวกล้องในกล่องก็จะมีตัวกล้องเป็นตัวใหญ่ๆใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นนะหนาๆนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นกล้องรุ่นใหม่อัปเกรดสเปคมาค่อนข้างดูดีเลยแหละวัสดุสวยนะครับยี่ห้อนี้ทำวัสดุมาได้ดีอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับมาพร้อมกับสายที่เป็น USB-A to USB-C นะครับความยาวประมาณ 3.5 เมตรก็ลากจากบริเวณตรงกลางอ้อมขอบกระจกลงไปยังบริเวณคอนโซลหน้าเสียบที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับถัดมาก็จะมีหัวชาร์จครับหัวชาร์จเป็นหัวชาร์จทรงมาตรฐานยี่ห้อนี้เขาก็แถมทรงนี้แหละสวยดีนะครับเป็นหัวชาร์จขนาดปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะเสียบไฟ12โวลต์24โวลต์ได้จ่ายไฟที่5โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับในซองจะมีคู่มือแล้วก็แผ่นสูญญากาศนะครับแผ่นสูญญากาศ2แผ่นแล้วก็มีกาว2หน้าสำรองที่ตัวกล้องมีกาว2หน้าอยู่แล้วนะครับให้สำรองมาอีก1แผ่นกรณีที่จะย้ายกล้องเผื่อติดพลาดนะครับสเปคก็ตามนี้เป็นกล้อง 2K นะ Quad HD นะครับนี่คือส่วนประกอบของเขาตามนี้นะครับแล้วก็ในกล่องจะมีพลาสติกแซะขอบกระจกนะครับบริเวณที่เป็นยางนะเอาไว้ยัดสายไฟนะครับตัวนี้ก็แซะแล้วก็เอาสายไฟยัดเข้าไปสวยครับแบบนี้คือไม่มีคมนะมนๆใช้งานได้ดีส่วนข้อมูลอื่นๆส่วนประกอบก็ตามนี้ครับเป็น Product Overview นะจะมีคำอธิบายส่วนต่างๆรอบตัวกล้องไว้ให้นะครับมาชมตัวกล้องใกล้ๆนะครับตัวกล้องถือว่าค่อนข้างออกแบบมาได้วัสดุดีสวยนะครับแล้วก็บริเวณด้านฝั่งที่เป็นช่องเสียบ USB-C จะมีใส่ Memory Card ได้นะครับคุณลองส่องดูนะจะเห็นขา Memory Card แล้วก็วาง Memory Card ใส่ตามลักษณะรูปร่างตรงนี้นะครับทำงานมาได้ละเอียดดีสวยแล้วก็บริเวณนี้จะมีข้อความที่เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษด้วยนะครับงานค่อนข้างดีเลยแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชัน Pi Link นะครับเอาไว้กดเชื่อมต่อนะสำหรับตัวกล้องนะครับเวลาติดเราก็จะติดตรงเนี้ยบนกระจกหน้านะครับแล้วเราเป็นคนขับเราอยู่ในรถเราก็จะเห็นอยู่ท่านนี้ซึ่งด้านล่างก็จะมีอินดิเคเตอร์ก็คือไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงจากภายในห้องโดยสารนะครับฝั่งนี้จะเป็นปุ่มกดเป็นฟังก์ชันนะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะมีที่เสียบชาร์จ USB-C เสียบไฟนะครับแล้วก็จะมี Memory Card เป็น Micro SD Card นะครับบริเวณนี้จะเป็นสปีกเกอร์แล้วก็ตรงนี้เป็นเลนส์นะครับเขามีการลอยมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็แกะออกด้วยนะแล้วก็อื่นๆการใช้งานที่เหลืออยู่เวลาที่เราจะใช้งานแนะนำว่าให้ตั้งค่าเชื่อมต่อกับมือถือก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปติดที่หน้ารถติดแล้วก็เปิดมือถือ2มุมก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยแปะลงไปคุณก็จะได้กล้องมุมที่ต้องการแล้วก็มุมที่ชัดเป๊ะตรงกลางพอดีนะครับในการติดตั้งกล้อง DD-Pi หน้ารถก็ง่ายมากครับให้คุณเอาแผ่นสูญญากาศมาแปะลงบนกระจกนะครับเช็ดกระจกให้สะอาดแล้วก็เอาแผ่นสูญญากาศมาแปะลงไปก่อนนะจะเป็นแผ่นสูญญากาศที่แปะอยู่กับกระจกแล้วเราจะเอากล้องมาติดกับแผ่นสูญญากาศแผ่นนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้ง่ายแล้วสะดวกเวลาลอกออกนะครับก็ลอกแผ่นสูญญากาศออกไม่ทำลายฟิล์มกระจกรถยนต์นะครับลำดับถัดมาก็เอากล้องมาทาบลงไปครับเอากล้องมาไว้ที่ฟิล์มเมื่อสักครู่ที่เราติดลงไปหลังจากนั้นก็
ทดสอบก่อนครับว่าจะอยู่ทรงไหนนะครับลองเอียงมุมดูก่อนครับเพื่อที่จะดูว่ามุมไหนที่จะสวยแล้วก็ขนานกับด้านหน้าได้มุมทั้งสองข้างเท่ากันนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงแนะนำว่าต่อให้กล้องทำงานก่อนเห็นมุมกล้องก่อนค่อยแกะกาวสองหน้าแปะนะครับหลังจากที่ได้มุมกล้องที่สวยแล้วก็ค่อยๆแกะกาวสองหน้าแล้วก็แปะลงไปครับแนะนำว่าให้เบาๆก่อนนะเผื่อจำเป็นต้องขยับกล้องนะครับลองดูทางด้านหน้าซ้ายแล้วก็ทางขวาก็จะอยู่ตรงขอบกระจกพอดีคิดว่าโอเคแล้วครับประมาณนี้ส่วนเรื่องสายไฟก็ไม่ยุ่งยากครับคุณทำเองได้เลยแนะนำว่าให้ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาเป็นแท่งพลาสติกตรงนี้นะครับเอาไว้แซะขอบเนี่ยงัดขอบบริเวณนี้เลยจริงๆก็ยัดด้วยมือก็ได้ครับงัดขอบแล้วก็ซ่อนมาเรื่อยๆครับซ่อนมาเรื่อยๆตรงนี้ซ่อนมาผมซ่อนมาเรื่อยๆแล้วส่วนบริเวณนี้ก็แซะขึ้นมาแบบนี้เลยครับแซะขึ้นมางัดนะครับงัดเพื่อให้มีช่องแบบนี้แล้วก็เอาสายไฟซ่อนเข้าไปหลบมาตามขอบตรงนี้นะครับแล้วก็อ้อมลงมาเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็มาโผล่ตรงนี้แล้วแต่รถนะแล้วแต่รุ่นของรถยนต์ว่าจะโผล่ตรงไหนได้บ้างหรือจะถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้คุณก็ลากแบบผมวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับก็โอเคแล้วแต่ชอบนะหลังจากที่ผมติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เครื่องทำงานอยู่ไฟกระพริบหมายความว่ากล้องก็กำลังบันทึกอยู่ภาพในกล้องถือว่าชัดสุดๆเลยนะครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงจากวิทยุติดรถยนต์นะเสียงค่อนข้างเข้าดีพอสมควรผมรู้สึกว่าไมค์เขาดีมากๆเลยนะครับเสียงรอบข้างอะไรพวกนี้เข้าหมดตอนนี้ก็เป็นเสียงสปอยหนังนะครับผมฟังในโทรศัพท์นะแล้วก็เปิดทิ้งไว้ค่อนข้างเข้าดีมีเสียงเตือนรถคันหน้าขยับด้วยนะมีเสียงเตือนหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้สังเกตดูรอบข้างไฟรวมถึงป้ายโฆษณาป้ายสถานีตำรวจนะครับชัดกริบเลยรู้สึกว่าเขาทำภาพแล้วก็แสงได้ดีมากๆนะครับสังเกตดูรายละเอียดต่างๆของภาพเนี่ยชัดกริบชัดเป๊ะๆเลยนะครับโอ้โหเพื่อยืนยันว่ากล้องเขาชัดจริงๆผมจะโชว์หลายๆรูปแบบนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นการโชว์ทะเบียนคันหน้านะพอเข้ามาใกล้ๆภาพก็ชัดมากๆนะครับชัดถึงนู่นเลยสังเกตดูป้ายบอกทางแล้วก็ป้ายโฆษณาด้านหน้าซึ่งเป็นวิดีโอนะครับซูมดูได้นะคุณสามารถซูมผ่านจอมือถือดูได้เลยจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ขับรถเร็วนะครับเพื่อที่จะออกเลนขวาปาดไปให้สุดเลยนะสังเกตดูย้อนแสงด้วยนะครับภาพก็ยังชัดทะเบียนก็ยังชัดอยู่เลยถือว่าทำได้ดีทำแสงได้ดีมากปกติกล้องย้อนแสงเนี่ยแสงบริเวณทะเบียนมันจะต้องดรอปลงนะแต่ตัวนี้ทำได้ดีกระจายแสงได้ดีมากๆสังเกตดูป้ายโฆษณาสังเกตดูป้ายด้านซ้ายด้านขวาคนเดินผ่านนะครับถึงจะย้อนแสงก็รู้สึกว่าเยี่ยมครับในมุมผมรู้สึกชอบเลยตอนนี้กำลังรอเลี้ยวขวายูเทิร์นนะครับสังเกตดูจะมีตำรวจยืนอยู่แล้วก็ไฟเขียวชัดมากแล้วก็ส่วนอื่นๆรายละเอียดอื่นๆเก็บได้หมดเลยครับจังหวะเลี้ยวขวามาก็จะเจอรถที่รอทะเบียนรถก็อ่านออกนะครับลองสังเกตดูดีๆตอนนี้ก็รอเป็นจังหวะที่หันหลังเข้าหาแสงซึ่งทำได้ดีครับปกติจังหวะนี้ก็จะทำได้ดีอยู่แล้วมาดูอีกจังหวะหนึ่งครับดูป้ายดูรายละเอียดเวลาย้อนแสงเต็มๆนะครับนี่คือย้อนแสงสังเกตดูด้านข้างอ่านป้ายร้านอาหารได้นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจก็คือการปรับแสงเขาทำได้เร็วผมกำลังจะเข้าที่จอดรถนะครับเข้าใต้ตึกปกติใต้ตึกมันจะมืดนะค่อนข้างมืดเลยจังหวะนี้จะดีมากๆผมสังเกตดูได้ชัดเจนเขาปรับแสงสว่างออกมาเห็นเหมือนปกติเลยครับทั้งที่มันค่อนข้างมืดนะแล้วก็จังหวะนี้จะมีไฟหน้ารถแล้วก็รอเลี้ยวขวาสลับกันป้ายต่างๆชัดเจนรู้สึกว่าไม่ได้เหมือนอยู่ใต้ตึกที่มืดๆเลยครับรายละเอียดเขาค่อนข้างดีนะครับผมจะออกจากตึกนะจะให้ดูอีกจังหวะหนึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เปลี่ยนจังหวะที่แสงภายนอกเยอะแล้วก็ผมอยู่ในที่มืดปกติแล้วมันจะย้อนแสงนะจังหวะรอนี่ก็ลองดูป้ายทะเบียนนะครับชัดเจนแล้วก็ลองดูละเอียดเชิงไกลๆตรงนู้นนะครับก็ถือว่าชัดนะตอนนี้กำลังจะออกตึกนะครับจังหวะนี้แหละปกติแล้วมันจะย้อนแสงผมอยู่ในที่มืดแต่ว่าแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะข้างนอกนะครับแต่กล้องตัวนี้ก็เก็บรายละเอียดของป้ายทะเบียนคันนี้ได้นะคันข้างหน้าผมเนี่ยแล้วก็รายละเอียดอื่นๆป้ายรถไฟฟ้าป้ายร้านอาหารฝั่งตรงข้ามถือว่าชัดแจ๋วครับคนเดินผ่านไปผ่านมานี่ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้มากๆรู้ว่าสะพายอะไรมาด้วยซ้ำนะครับผมกำลังจะออกถนนใหญ่อีกทีนึงเพื่อที่จะไปใต้รถไฟฟ้าซึ่งจังหวะนี้จะย้อนแสงเต็มๆรอดูนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำรายละเอียดได้ดีปรับแสงได้เร็วแล้วก็ความเร็วของตัวกล้องเนี่ย
เร็วมากมาพร้อม Wi-Fi 5 กิกซึ่ง transfer เร็วนะลองหลายๆอย่างแล้วก็ถือว่าชอบครับเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดแล้วก็ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะมากลองสังเกตรายละเอียดคนยืนเก็บรายละเอียดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาชัดทั้งเฟรมนะครับรู้สึกว่าสเปคสูงดีแล้วก็เมมโมรีที่แถมมาก็ค่อนข้างเร็วไม่มีสะดุดเลยลองสังเกตดูดีๆรายละเอียดได้ชัดทุกสีป้ายทะเบียนด้านข้างก็ชัดทั้งป้ายแดงป้ายขาวร้านอาหารแสงสีแค่ไหนก็ชัดจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะปราบเซียนนะครับเวลาออกแสงที่มันเป็นย้อนแสงเต็มๆเนี่ยสังเกตดูกล้องปรับได้ค่อนข้างเร็วปุ๊บเลยนะครับฟังตั้งแต่สตาร์ทรถนะครับตอนนี้ผมขับออกมาจากซอยมืดๆนะครับก็จะเห็นว่าแสงด้านข้างมันจะมืดหน่อยมีไฟถนนอยู่ปะปายเสียงที่ได้ยินสักครู่นี้คือเสียงจากกล้องนะครับเป็นถนนที่คุ้นเคยแล้วก็ใช้อัดเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดใส่ไมโครโฟนของกล้องนะถนนเส้นที่กำลังจะออกมาจะเป็นถนนเส้นใหญ่นะครับก็จะมีไฟถนนอยู่แล้วก็มีร้านค้าอยู่เยอะแต่ก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่ลองสังเกตไฟแล้วก็สังเกตตัวหนังสือรถค่อนข้างเยอะพอวิ่งเร็วก็จะมีเสียงถนนพอสมควรถ้าเกิดได้ยินเสียงรอบข้างก็คือเสียงไมโครโฟนจากกล้องนะครับรู้สึกว่าเสียงไมโครโฟนจากกล้องก็ค่อนข้างชัดดีกลางคืนกล้องก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับทะเบียนรถคันหน้าก็ชัดแล้วก็ทะเบียนรถคันข้างๆก็ชัดสังเกตรถแท็กซี่นะครับป้ายข้างๆรถแท็กซี่ทางซ้ายก็สามารถอ่านได้ปกตินะครับชัดมากๆลองสังเกตดูมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมานะครับสังเกตดูจังหวะเกือบจะชนตรงนี้ก็เก็บได้ชัดแจ๋วนะครับทุกอย่างรายละเอียดเก็บได้ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เก็บได้ทั้งคู่นะครับถือว่าเยี่ยมจังหวะนี้ลองสังเกตดูคนคุยกันเห็นหน้าชัดแจ๋วนะครับดูอารมณ์เก็บรายละเอียดได้ครบทั้งที่แสงก็เยอะนะย้อนแสงด้วยถือว่าเยี่ยมผมรู้สึกอย่างนั้นเลยครับจริงๆป้ายทะเบียนต่างๆรวมถึงป้ายรถคันข้างๆป้ายโฆษณาป้ายสถานีตำรวจเมื่อเทียบกับตอนกลางวันก็ชัดแจ๋วครับเหมือนเดิมจังหวะนี้ผมจะเลี้ยวขวาสังเกตดูถนนซึ่งไม่ค่อยสว่างก็สามารถเพิ่มแสงได้สว่างแจ๋วเลยตอนนี้กำลังขึ้นสะพานภูมิพลนะครับป้ายบอกทางด้านบนก็ชัดมากอ่านได้สบายๆนะครับแล้วก็จังหวะนี้จะมีฝุ่นเยอะหน่อยบริเวณถนนที่ก่อสร้างก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ปกตินะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีไฟกระพริบทางซ้ายทางขวามันจะหลอกตานะตัวนี้ก็ชัดเจนสามารถอ่านป้ายทะเบียนคันหน้าได้คันข้างๆก็ได้นะครับกรณีที่เข้ามาใกล้ๆกันอย่างที่เห็นสามารถที่จะเก็บรายละเอียดทั่วๆไปได้บริเวณที่ถนนมืดมากๆอย่างนี้นะครับสามารถที่จะเก็บรายละเอียดป้ายด้านหน้าด้านข้างได้ทางซ้ายได้นะครับอย่างที่เห็นคุณก็หยุดคลิปดูพิจารณาดูนะตอนนี้จะมีการบันทึกอัตโนมัตินะครับเนี่ยจังหวะที่เป็นการกระโดดลูกระนาดจะมีการบันทึกแล้วก็จังหวะนี้จะเป็นการบันทึกภาพด้านหน้าซึ่งเป็นทางแยกนะครับก็ชัดเจนดีนะครับสำหรับ DD-Pi Mini 2X เขาออกสเปครุ่นใหม่มาให้เหนือกว่าตลาดเยอะมากนะครับทั้งภาพคมชัดแล้วก็ในส่วนของการปรับแสงรวมถึงความเร็ว Wi-Fi 5G ที่ให้มาทำให้เราสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้เร็วมากผมรู้สึกว่าชอบสุดๆเลยกรณีที่เราเลื่อนหาตำแหน่งของวิดีโอเนี่ยเขาเลื่อนหาได้เร็วมากๆแล้วก็ดาวน์โหลดลงมือถือได้เร็วนะครับส่วนอื่นๆก็มาพร้อมฟังก์ชันภาษาไทยเมนูภาษาไทยสามารถเตือนตอนขับขี่ได้อื่นๆฟังก์ชันอีกเพียบนะครับลองเข้าไปดูสินค้าในหน้าร้านของเขานะผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดตามลิงก์เข้าไปดูได้เลยไปอ่านสเปคก่อนอ่านคอมเมนต์ก่อนค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ